โครงการจำนำข้าวรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรถือเป็นบาดแผลใหญ่ของรัฐบาลเพื่อไทยที่ตามมาหลอกหลอนถึงปัจจุบันเพราะโครงการดังกล่าวเกิดการทุจริตจนทำให้รัฐเสียหายกว่า 800,000 ล้านบาทล่าสุดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมานายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นำกองทัพสื่อมวลชนข้าราชการและผู้ส่งออกลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ตรวจสอบโครงการจำนำข้าวในสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรภายใต้โกดังบริษัทภูลผลเทรดดิ้งโดยเป็นข้าวสารที่เก็บไว้ตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม 2557 ถึง 29 เมษายน 2557 มีปริมาณรวมทั้งสิ้น 9,567 ตัน หรือ 94,637 กระสอบจาก 6 โรงสี ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ระบายข้าวสารไปแล้ว 4 ครั้ง คงเหลือ 3,356 ตัน หรือ 32,879 กระสอบ ทั้งนี้ในการตรวจสอบโกดังดังกล่าวรองนายกภูมิธรรมมีอีเวนต์ใหญ่ด้วยการนำข้าวที่เก็บอยู่ในโกดังมาหุงรับประทานร่วมกับเจ้าของโรงสีผู้ส่งออกผู้ว่าราชการจังหวัดและสื่อมวลชนเพื่อพิสูจน์ว่าข้าวที่เก็บอยู่ในโกดัง 10 ปีสามารถรับประทานได้อย่างไร้ข้อสงสัยโดยนายภูมิธรรมยืนยันว่าจากนี้ไปภายใน1 สัปดาห์จะสามารถเปิดประมูลข้าวเพื่อนำเงินเข้ารัฐจ่ายคืนเจ้าของโกดังตามความเหมาะสมโดยจำนวนข้าวทั้งหมดในโกดังจังหวัดสุรินทร์มี 150,000 กระสอบเป็นข้าวปี 56/57 โดยเป็นข้าวที่เก็บรักษาอย่างดีตามมาตรฐานด้วยการรมยาทุก 2 เดือน แม้จะมีคำยืนยันจากนายภูมิธรรมว่าข้าว 10 ปีในโครงการจำนำข้าวกินได้แน่นอนแต่ก็เชื่อว่ายังมีประชาชนหลายคนสงสัยว่าข้าว 10 ปีกินได้จริงหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้มีคำตอบจากดร.สมพรอิสวิลานนท์นักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองของชาติผู้เชี่ยวชาญด้านข้าวที่มีความเห็นไว้อย่างน่าสนใจว่าข้าว 10 ปียังสามารถบริโภคได้อาจจะเป็นการพูดที่เร็วเกินไปเพราะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเพราะตามปกติแล้วข้าวหอมมะลิจะสามารถเก็บได้ประมาณ 3-4 ปีโดยข้าวเก่าจะมีราคาสูงกว่าข้าวใหม่แต่ในกรณีของข้าวที่ถูกเก็บไว้นานเป็น 10 ปีในโครงการรับจำนำข้าวอาจจะเกิดจากข้าวผิดมาตรฐานหรือข้าวไม่ได้มาตรฐานในยุคนั้นสำหรับการเก็บข้าวที่ดีจะต้องมีการรมควันกันมอดและรักษาความชื้นให้ได้มาตรฐานก็จะทำให้อายุของข้าวอยู่ได้นานถึง 4-5 ปีแต่ถึงอย่างไรสีของข้าวสารจะมีความเหลืองมากขึ้นเนื่องจากโครงการรับจำนำข้าวมีการเก็บข้าวในลักษณะเป็นข้าวสารซึ่งถือเป็นจุดบอดของโครงการนี้เพราะหากเก็บเป็นข้าวเปลือกจะสามารถทำให้ข้าวมีอายุได้ยาวนานมากกว่าการเก็บเป็นข้าวสารแต่ถึงอย่างไรหากเป็นข้าวเปลือกที่เก็บไว้นานเมื่อเข้าสู่โรงสีก็จะทำให้ข้าวสารที่ได้มีโอกาสหักได้สูงขึ้นการเก็บข้าวสารมีความยากมากกว่าการเก็บข้าวเปลือกเพราะหากรักษาความชื้นไม่ได้การรมควันไม่ดีจะทำให้เกิดเชื้อราอย่างไรก็ตามสำหรับข้าวที่รองนายกภูมิธรรมได้ลงไปตรวจสอบคาดว่าเป็นข้าวหอมมะลิเก่าซึ่งเจ้าของโกดังอาจเก็บไว้ในสภาพดีแต่อย่างไรก็ตามข้าวสารที่เก็บเอาไว้เป็นระยะเวลา 10 ปีย่อมต้องเสื่อมคุณภาพลงในทางกายภาพที่สังเกตได้ด้วยตาเปล่าคือเมล็ดข้าวสารจะมีสีเหลืองซึ่งมี2 ลักษณะคือเมล็ดข้าวที่ยุ่ยและไม่ยุ่ยแต่ไม่ถึงกับเน่าเมล็ดข้าวที่ไม่ยุ่ยก็สามารถนำมาปรับสภาพได้แต่หากนำมาหุงบริโภคข้าวที่เก็บมานาน10 ปีอาจจะมีกลิ่นชื้นอับอยู่บ้างซึ่งการจะเก็บข้าวให้นานถึง10 ปีจะต้องจัดเก็บในรูปแบบสูญญากาศขณะเดียวกันในด้านของความปลอดภัยของผู้บริโภคยังเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเพราะหากจะนำมาบริโภคแล้วควรจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมเช่นการตรวจหาเชื้อราอัลฟาท็อกซินและยังต้องคำนึงถึงสารเคมีที่อาจจะตกค้างจากการรมยาป้องกันมอดทุกๆ 4-6 เดือนเป็นระยะเวลานานถึง 10 ปีด้วยนี่คือคำเฉลยที่คลายข้อสงสัยว่าข้าวหอมมะลิ 10 ปีโครงการจำนำข้าวสามารถกินได้แต่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการการเก็บที่ได้มาตรฐานอย่างเข้มข้นโดยจะเห็นได้จากในยุคคสช.ที่ได้มีการตรวจยึดข้าวมาประมาณ 18 ล้านตันแต่พบว่ามีข้าวที่ได้มาตรฐานอยู่ไม่เกิน 3 ล้านตันเท่านั้นดังนั้นข้าว 10 ปีจะกินได้หรือไม่อาจไม่ใช่ปัจจัยสำคัญหากนำไปเปรียบเทียบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศมากกว่า 10 ปีเช่นกัน